ไปครับผมขี่รถเล่นรอบเกาะครับเราถึงกันแล้วนะครับเสม็ดนะครับผมมาเสม็ดจะเสร็จไหมไม่รู้ครับขี่คิดเล่นแล้วครับวันนี้ไปไหว้ศาลเจ้าแม่กันดีกว่าเช่ามอไซค์ก็เอาแค่ชั่วโมงเดียวพอครับ100 บาทครับร้านข้างหน้าเลยครับถ้าใครมาก็อุดหนุนที่เขาได้เลย